มึงวันนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวจังอ่ะร้านไหนอ่ะไหนคนมีตั้งหลายร้านเฮ้ยมึงนี่ร้านนี่น่าไปนะแข่งก๋วยเตี๋ยวเรือไหนสาขากูกว้างนี่มีทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวต้มยำน่ากินมากเลยนี่ไหนอยากข้อเลยมั้งพี่เนี่ยเลยต้องมีนมถ้วยอุ้ยก๋วยเตี๋ยวไข่มังกรไม้อันนี้อุ้ยน่ากินมากเลย70 บาทนี่ใช่ใส่เกี๊ยวอุ้ยเขาทำคลิปมาเลยไปค่ะนั้นไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือในสาขาคูขวางกันค่ะ